Repetition is the key to language learning. Practice for just 10 minutes every day until the words and phrases become second nature to you. Keep repeating after me. Basic Conversation 100 with pronunciation and tones. Essential expressions for daily life. Where are you? อยู่ไหน อยู่ไหน Where are you? อยู่ไหน What are you doing? ทำอะไรอยู่ ทำอะไรอยู่ What are you doing? ทำอะไรอยู่ I'll call. เดี๋ยวโทรหา เดี๋ยวโทรหา I'll call. เดี๋ยวโทรหา Send location. ส่งโลเคชั่นมา ส่งโลเคชั่นมา Send location. ส่งโลเคชั่นมา Text when home. ถึงบ้านแล้วบอกนะ ถึงบ้านแล้วบอกนะ Text when home. ถึงบ้านแล้วบอกนะ Totally forgot. ลืมเลย ลืมเลย Totally forgot. ลืมเลย Too late. ไม่ทัน ไม่ทัน Too late. ไม่ทัน Hurry up. รีบหน่อย รีบหน่อย Hurry up. รีบหน่อย Calm down. ใจเย็นๆ ใจเย็น Calm down. ๆ ใจเย็น Are you listening? ๆ ฟังอยู่ไหม ฟังอยู่ไหม Are you listening? ฟังอยู่ไหม Between lovers, friends. Cute. น่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะ Cute. น่ารักอ่ะ Handsome. หล่อมาก หล่อมาก Handsome. หล่อมาก Beautiful. สวยมาก สวยมาก Beautiful. สวยมาก Miss you so much. คิดถึงจัง คิดถึงจัง Miss you so much. คิดถึงจัง Sweet dreams. ฝันดีนะ ฝันดีนะ Sweet dreams. ฝันดีนะ Stay with me. อยู่เป็นเพื่อนหน่อย อยู่เป็นเพื่อนหน่อย Stay with me. อยู่เป็นเพื่อนหน่อย Jealous? หึงเหรอ หึงเหรอ Jealous? หึงเหรอ That's it? แค่นี้เอง แค่นี้เอง That's it? แค่นี้เอง I told you. บอกแล้วไง บอกแล้วไง I told you. บอกแล้วไง Don't overthink. อย่าคิดมาก อย่าคิดมาก Don't overthink. อย่าคิดมาก Work study. In meeting. ประชุมอยู่ ประชุมอยู่ In meeting. ประชุมอยู่ A lot of work.
งานเยอะมากงานเยอะมาก A lot of work. งานเยอะมาก Finished. เสร็จยังเสร็จยัง Finished. เสร็จยัง Almost done. ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว Almost done. ใกล้เสร็จแล้ว Sent already. ส่งให้แล้วส่งให้แล้ว Sent already. ส่งให้แล้ว Waiting approval. รออนุมัติรออนุมัติ Waiting approval. รออนุมัติ Please revise. แก้ไขหน่อยแก้ไขหน่อย Please revise. แก้ไขหน่อย Deadline tomorrow. เดดไลน์พรุ่งนี้เดดไลน์พรุ่งนี้ Deadline tomorrow. เดดไลน์พรุ่งนี้ Please check. ช่วยดูหน่อยช่วยดูหน่อย Please check. ช่วยดูหน่อย Understand. เข้าใจไหมเข้าใจไหม Understand. เข้าใจไหม A really common expression. Like, แบบว่าแบบว่า like, แบบว่า what? อะไรอ่ะอะไรอ่ะ What? อะไรอ่ะ Yeah, right. ใช่ใช่ Yeah, right. ใช่ Yeah, kind of. ก็ใช่ก็ใช่ Yeah, kind of. ก็ใช่ I don't know. ไม่รู้ดิไม่รู้ดิ I don't know. ไม่รู้ดิ Actually. จริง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  Actually. จริงจริง Really? เหรอเนี่ยเหรอเนี่ย Really? เหรอเนี่ย Why? ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ Why? ทำไมอ่ะ What should we do? ยังไงดียังไงดี What should we do? ยังไงดี Then what? แล้วไงต่อแล้วไงต่อ Then what? แล้วไงต่อ SNS current words. Amazing. ปังมากปังมาก Amazing. ปังมาก So good. ดื้อมากดื้อมาก So good. ดื้อมาก So satisfied. ฟินมากฟินมาก So satisfied. ฟินมาก So cool. เท่มากเท่มาก So cool. เท่มาก Spicy hot. แซ่บมากแซ่บมาก Spicy hot. แซ่บมาก
Intense vibe. หนัวมากหนัวมาก Intense vibe. หนัวมาก Headache. ปวดหัวเลยปวดหัวเลย Headache. ปวดหัวเลย Tight intense. ตึงมากตึงมาก Tight intense. ตึงมาก Too much. เวอร์ไปเวอร์ไป Too much. เวอร์ไป Chill. ชิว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  Chill. ชิวชิว Example dialogue. What are you doing? ทำอะไรอยู่ทำอะไรอยู่ What are you doing? ทำอะไรอยู่ I'm watching a series. ดูซีรีส์อยู่ดูซีรีส์อยู่ I'm watching a series. ดูซีรีส์อยู่ Where should we go? ไปไหนดีไปไหนดี Where should we go? ไปไหนดี I don't know. ไม่รู้ดิไม่รู้ดิ I don't know. ไม่รู้ดิ I'm so happy to see you. ดีใจจังที่ได้เจอดีใจจังที่ได้เจอ I'm so happy to see you. ดีใจจังที่ได้เจอ Basic conversation 100 with pronunciation and tones.